สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำสังขยาชาไทยค่ะสูตรสังขยาชาไทยนุ่มๆหอมๆรสชาติหวานน้อยเอาไว้ทานคู่กับขนมปังนึ่งหรือทำเป็นไส้ขนมปังก็อร่อยเข้ากันมากเลยค่ะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกมาทำน้ำชาไทยก่อนค่ะนำชาไทยมาแช่ในน้ำร้อนโดยใส่ชาไทยในถุงกรองจากนั้นนำไปแช่ในน้ำร้อนค่ะจะใช้ชาไทยตรามือนะคะแช่ลงไปในน้ำร้อน250 ml แล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นพักทิ้งไว้ค่ะประมาณ10นาทีพอครบ10นาทีให้เรานำถุงกรองออกค่ะแล้วก็บีบให้เหลือแต่น้ำค่ะเราจะใช้น้ำชาไทย150 ml ค่ะขั้นตอนต่อไปให้เราใส่ไข่แดงลงในภาชนะที่เราจะผสมค่ะจะใส่เป็นไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองจากนั้นใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมจนเข้ากันดีและมีสีอ่อนลงนะคะจากนั้นใส่นมข้นหวานค่ะเสร็จแล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะจะใช้เป็นกะทิสดนะคะถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปก็ให้เราใส่แป้งข้าวโพดค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนเข้ากันดีจนไม่เหลือเป็นเม็ดแป้งนะคะจากนั้นก็ใส่น้ำชาไทยลงไปเลยค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปก็ให้นำส่วนผสมที่ได้ไปกรองผ่านตะแกรงและผ้าขาวบางค่ะเพื่อให้ได้น้ำชาไทยที่ใสและเนียนนะคะเทส่วนผสมลงไปทั้งหมดแล้วเราก็จะบีบเอาแต่น้ำค่ะจากนั้นนำส่วนผสมที่ได้ไปตุ๋นบนหม้อน้ำร้อนค่ะต้มน้ำไม่ต้องเดือดจัดนะคะจากนั้นนำชามไปวางบนหม้อน้ำร้อนเลยค่ะระหว่างนี้ให้เราคนตลอดเลยนะคะตุ๋นบนหม้อน้ำร้อนไปเรื่อยๆนะคะคนไปตลอดจนกระทั่งสังขยาข้นค่ะมีลักษณะเป็นริ้วตะกร้อแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นยกลงจากหม้อเลยค่ะแล้วก็นำมาคนต่อด้านนอกค่ะคนต่อจนกระทั่งสังขยาอุ่นนะคะเพื่อไม่ให้เขาเป็นริ่มค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับสังขยาชาไทยของเราทำง่ายมากๆเลยค่ะสามารถนำไปทานคู่กับขนมปังนึ่งนุ่มๆได้เลยค่ะโดยการใส่นมสดหรือว่านมข้นจืดลงไปเพื่อเพิ่มความหอมมันนะคะขนมปังนึ่งก็ทำไม่ยากนะคะใช้ขนมปังที่ชิ้นหนาหน่อยตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำไปนึ่งบนซึ้งนึ่งประมาณ5นาทีก็ได้ขนมปังนึ่งนุ่มๆอร่อยๆทานคู่กับสังขยาชาไทยแล้วค่ะสังขยาชาไทยสูตรนี้สามารถใช้เป็นไส้ขนมปังได้อีกด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ